กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของข่าววันใหม่นะคะ ขณะนี้ตี 1 13 นาทีค่ะ เราก็มาต่อกันที่ข่าวที่เกริ่นไว้เมื่อสักครู่นี้ เป็นข่าวดีสำหรับคนที่เป็นโรคมะเร็ง โรคสมอง แล้วก็โรคข้อเสื่อมค่ะ เพราะว่าล่าสุดนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ สามารถค้นพบสารเซซามีนจากงาดำ ที่สามารถรักษาทั้งโรคมะเร็ง โรคสมอง แล้วก็โรคข้อเสื่อมได้เป็นครั้งแรกของโลกเลยค่ะ โรคมะเร็งนะครับ เริ่มมีความหวังในการรักษาแล้วนะครับ หลังจากที่นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยได้ไขความลับจากสารสกัดในเมล็ดงา สามารถช่วยฟื้นฟูเซลล์สมองนะครับ ที่ถูกทำลาย รวมทั้งยับยั้งเซลล์มะเร็งได้สำเร็จเป็นครั้งแรกของโลก เป็นตำนานนับพันปีจากการค้นพบในราชวงศ์จีน ที่ค้นพบว่า ยาหรือตำรับอาหารในวัง มักมีส่วนผสมของงาเป็นส่วนประกอบอยู่เสมอ มีสุภาษิตจีนกล่าวว่า ใครได้ครอบครองงา เปรียบประดุจดั่งครอบครองหยก และในคัมภีร์อัลกุรอานยังได้กล่าวว่า แท้จริงในงาดำนั้นสามารถรักษาได้ทุกโรคยกเว้นความตาย ซึ่งล่าสุดทีมวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ไทย ด้านชีวเคมีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้ค้นพบว่าในงามีสารเซซามีนเป็นครั้งแรกของโลก และได้ทำการจดสิทธิบัตรไปในหลายประเทศ และมีการตีพิมพ์เผยแพร่ผ่านวารสารทางวิชาการในสหรัฐอเมริกาอีกด้วย สารเซซามีนสามารถช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็ง โดยช่วยป้องกันเซลล์ตัดวงจรเส้นเลือดใหม่ที่เป็นน้ำเลี้ยงให้เซลล์มะเร็ง สารเซซามีนช่วยฟื้นฟูเซลล์สมองที่เสื่อมจากอาการเจ็บป่วย และยังช่วยยับยั้งการพัฒนาเซลล์ต้นกำเนิดของเซลล์สลายกระดูก ซึ่งเป็นต้นเหตุของโรคข้อเสื่อม โรคกระดูกพรุน และมีคุณสมบัติช่วยให้แคลเซียมประสานกับกระดูกได้เร็วขึ้น รวมถึงอาการเส้นเลือดอุดตันในสมอง เส้นเลือดแตก ที่เป็นสาเหตุของอัมพฤกษ์อัมพาต นอกจากสารเซซามีนในงาดำ งาขาว และงาม่อน ยังประกอบไปด้วยโปรตีน วิตามินบี วิตามินอี สังกะสี ธาตุเหล็ก ไอโอดีน แคลเซียม แมกนีเซียม โอเมก้า 3 โอเมก้า 6 โอเมก้า 9 และเลซิติน ช่วยยับยั้ง IL-1 เบต้า ซึ่งเป็นตัวการทำให้กระดูกอ่อนสลาย ทั้งยังลดความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็ง โรคหัวใจ โรคเบาหวาน โรคอัลไซเมอร์ ช่วยในการขจัดสารพิษของตับ ช่วยต้านอนุมูลอิสระ สาเหตุของโรคต่างๆ ลดความเครียด เสริมการทำงานของวิตามินอี ที่จะช่วยชะลอความชรา ช่วยการดูดซึมและสังเคราะห์คอเลสเตอรอล ช่วยลดความดันโลหิต ป้องกันเส้นเลือดแข็งตัว กระตุ้นประสาทเรื่องการหดตัวของกล้ามเนื้อ